สดีครับ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรืออะไรนะสวัสดีค่ะเรากำลังจะข้ามไปที่เกาะแล้วนะวันนี้ เรามาถึงสักทีคันคายคันเล่น สวัสดีครับ คันนา ผมคันนา มากับคันคาย อันนี้คันไปอันนี้คันอะไรคันหลัง สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะลันตารู้สึกมีความสุขว่าคล้ายกับมันคืออะไร พนัดอยู่ไหนคะ น้ำก๋วยเตี๋ยว อร่อยไหมคะ อร่อย จริงก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหน โกโก้ไทยที่ร้านจ้ะเมื่อไหร่มันรับเปิดร้านจ้ะร้านนี้เปิดรับไทยเลยเริ่มสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เกาะลันตาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูทางช้างเผือกกันดีกว่านะคะตอนนี้เป็นเวลาตี 1:09 นาทีเป็นเวลาที่สวยดีมากๆเดี๋ยวเราไปกัน 2-3 คน 4 คน 5 คนตอนนี้ไกด์ดีกว่านี่ไงตอนนี้เรากำลังจะไปที่เราจะไปทางทิศอะไรนะทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะเพื่อไปดูทางช้างเผือกค่ะ South East ใช่ไหม ใช่ โอเคไปเริ่ม เพ เลย ราะว่าวันนี้ขึ้นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โอเค เรากำลังเดินทางไปนะคะตอนนี้ โดยมีผู้นำทาง ตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีผู้นำทางคือ คือคุณสีนะคะ แล้วชุดน้องเด่นมากเลย ตอนนี้คุณศรีนะคะกำลังพาเรามาดูทางช้างเผือกสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสีเที่ยวแบบมาลายาวันนี้มาพบกับแขกรับเชิญพิเศษ แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะมีคุณหนูดาวไข่มุกลูกแก้วคุณหนูลูกแก้วแล้วก็คุณหนูไข่มุกค่ะวันนี้เราจะไปดำน้ำกันนะคะเดี๋ยวพี่สีนะคะจะพาเราไปดำน้ำเลยค่ะ นี่เราจะไปมาลายาอยากที่ไหนนะคะรอติดตามชมได้เลย ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอรถอยู่นะคะไปดำน้ำที่เกาะรอกเกาะรอกแล้วเกาะรอกนอกเกาะห้าแล้วก็เกาะอะไรอีกหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว แล้วค่ะเดี๋ยว อันนี้คนไหนนี่ อันนี้คนนี้คนเมื่อวานค่ะคนที่พูดอยู่คนเดียวไว้ คนคอมเมนต์ไหม คนเขมรเขาก็ได้รู้ว่าเลยว่าหนูเป็นคนเขมร อ๋อไม่น่านะเขามาถามว่าแท็กซี่ไหม แท็กซี่ไหมบอกว่าแท็กซี่ไหมเขาคิดว่าเราเป็นต่างชาติ อ๋อ ชาติ อ๋อ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันที่เรือเลยค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถไปที่เกาะทำไมไกด์เราวันนี้ดูซึมพร้อมกับนักท่องเที่ยวสาวอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะนี่นั่งรถแบบไม่มีราคา เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เช็คอินแล้วนะคะแล้วคุณดูตื่นหรือยังคะรอเช็คอินนะคะกำลังรอเช็คอินไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็แวะซื้อกาแฟก่อนที่เราจะไปมาราธอนกันทั้งวันจนถึง4 โมงเย็นนะคะวันนี้ อันนี้ช่องเหนือ พิธีกรรับเชิญค่ะอะไรแบบนี้แล้วกูยิ้มทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะเป็นไรอ่ะ เอาใหม่ ตอนนี้เพื่อนก็กำลังถ่ายสตอรี่ใดๆนะคะ เพื่อแบบเช็คอินเช็คไดอันนี้ใครนะคะแนะนำตัวนิดนึง ผมคันนาครับ อันนี้ใครค่ะ นะครับเรื่องของยิปชื่อคันคาย เอาเมื่อเช้าชื่อลูกแก้วอยู่เลยตอนนี้ชื่ออะไรคันคายืน จ้องแจง อันนี้จุ๊บจิ๋มนะคะตอนนี้เราก็มาแล้วนะคะ กินแล้วม้วนเนี่ยกูท้องว่า กำลังไปเป็นเรืองแล้วนะคะไปกันต่อเลย เรือเรามาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นเป็นสปีดโบ๊ทใช่ไหมคุณได้คอนเทนต์แรกเลยขอดูเก็บถ่ายเรือเลยตอนนี้เรากำลังไปที่เกาะ 5ก่อนนะคะเพราะว่าพี่ไกด์เขาบอกว่าตอนเช้านะคะเกาะ 5จะน้ำนิ่งกว่าตอนบ่ายถ้าตอนบ่ายเดี๋ยวเราจะแรงกว่านี้นะคะแล้วก็จะไปเกาะ
ก็จะไปที่เกาะรอบกันต่อนะคะเรียกว่าเกาะรอบเป็นราชินีแห่งอันดามันเดี๋ยวเราไปดูปะการังกับน้องปะการ์ตูนนะคะไปกันต่อเลย ว่าข้างหน้าหยิบไม่ถึงต้องให้ด้านหลังบางที่แบบไม่สำคัญแต่ว่าสำหรับบางคนก็สำคัญไงพี่บางทีอาจจะได้ในวันเกิดหรือว่าพ่อแม่ซื้อให้หรืออาจจะมีราคาแบบนี้เขาเก็บไว้ขนาดของผมเองนะหล่นแล้วไม่เจอกระดูกมีคนเจอให้ยังได้กลับซึ้งอ่ะ
เลี้ยงบ้าง น้องหลับไม่ได้หลับ น้องเขาไม่ร้องน้องกวางไก่กินครับน้องขึ้นไปนี่คุณเอาอันนี้ฟังกี่คนเลยเขาอยู่ไหนตอนนี้ เราจะไปฟรีได้ครับจะไปใส่ตีนกบแล้วก็เราจะลงไปThe monkey อันนี้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ทางขึ้นแหลมกรุงเทพนะคะรถเยอะมากเลยวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันแรกเดี๋ยวเราจะไปดูซันเซ็ตนะคะที่แหลมกรุงเทพเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกจุดสุดท้ายของใช่แหละซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราจะเปียกหรือเปล่าวันนี้สาวๆเราต้องมาแต่งตัวใดๆ
กำลังเดินไปเนาะตรงนี้ก็สวยนะจริงๆตรงนี้ก็พอสวยอ่ะดูดิ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แหลมพรหมเทพตรงกังหันลม ภูเก็ต เฮดช็อตเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ออนชาภูเก็ตนะคะ เรามาเล่นสงกรานต์วันนี้นะคะเราอยู่ที่ออนชาภูเก็ตนะคะ เรามาสงกรานต์เฟสติวัลกันนะคะ ตรงนี้คนเล่นเยอะมากเยอะค่ะ อีกกี้อยู่ไหนอีกกี้ มือหน้าไม่ได้เลยมือหลอนลงมากเธอจะตกใจหมดอะไรคิดถึงอีกกี้เหรอ ผู้สาว จะมาแบ่งผู้สาว คนนั้นเนี่ยต้องจุดเทียนก่อน เ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ